อนนี้สำหรับกูมันจะไม่มีความว่าเพื่อนต่อไปเพราะว่าโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายเสียจริงมีแต่การบูลลี่กันด่ากันหยอกล้อกันหักหลังกันโดยเฉพาะเพื่อนอย่างมึงกูจะไม่ฟังอีกต่อไปแล้วว่ามึงจะทำอะไรกูจะไม่เป็นเพื่อนกับมึงอีกต่อไปมึงเข้าใจใช่ไหมกูเกลียดมึงที่สุดแล้วมึงหักหลังกูมาตั้งแต่เล็กจนกูทนไม่ไหวแล้วจำตอนที่เราเป็นเพื่อนกันได้ไหมจำได้ไหมจำได้ไหมนี่แต่นั้นนะมึงก็หักหลังกู